คือหมายถึงว่าแค่ตีแต่คมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นนิสัยส่วนสูงไม่ติดขอหุ่นดีตีขาวส่วนสูงไม่ติดหุ่นดีโตกว่าเขาชอบโตกว่าแต่ตอนนี้โตกว่าหรือเท่ากันไม่ติดเขาอย่าเด็กกว่าถ้าเอาแบบภายนอกก็อย่างที่พี่เนบอกแหละหนูชอบแบบคนตีหน่อยแต่จริงๆไม่ติดว่าจะขาวหรือไม่ขาวก็ได้คือหมายถึงว่าแค่ตีแต่คมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นนิสัยอ่ะหนูอ่ะชอบแบบที่เขาไม่ได้น่ารักกับทุกคนอ่ะเขาน่ารักกับเราแค่คนเดียวเลยนิ่งๆหน่อยสมมติหันมาพูดกับหนูที่รักอยากทานอะไรครับสั่นรอแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยรอก่อนเดี๋ยวก็ได้แฟนคุณเลือกกับไอ้สัตว์ปั๊บมันคือมารยาทมันครึ่งกูเก็บความน่ารักให้เขาคนเดียวคนอย่างพวกมึงไม่มีทางได้ความน่ารักจากกูหรอกไอ้ควายหนังหมาไอ้ควายหนังหมาขี้หึงไม่เอาแล้วแน่เลยใช่ไหมหึงได้แล้วหนูเป็นเด็กเชื่อฟังหนูเป็นเด็กเชื่อฟังมากเลยแบบไม่อยากให้ทำอะไรก็บอกได้เพราะว่าหนูแบบค่อนข้างที่จะเชื่อฟังมาตลอดฟังเลยอ่ะคือเนยไม่มีสเปคตายตัวเลยสเปคคือคนที่ชอบคือไม่มีเพศถูกป่ะไม่มีเพศได้หมดแต่ชอบตอนนั้นน่ะเกือบจบม.6 แล้วเฮ้ยป๊อปปี้เลิฟครั้งแรกคือม.4 รักครั้งแรกตอนนั้นเป็นไงผู้ชายใช่ปะเป็นป๊อปปี้เลิฟที่แย่ใช่แย่เลยรู้สึกว่าพี่ก็จะเป็นแบบว่าชอบมากแต่เราไม่ได้รู้เบื้องหลังว่าที่ทีมาคุยกับเราเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่อะอกหักจากแฟนเก่าคือแบบทะเลาะนู่นนี่นั่นกันแล้วชีก็แยกจังหวัดอยู่ขึ้นมาเรียนต่อแล้วเฮ้ยเราก็ชอบเวลาเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกแค่ว่าเฮ้ยเราอยากเราชอบคนนี้ใจเรามันแบบเต้นแรงอ่ะอยู่กับคนนี้แต่พอวันหนึ่งโทรไปไม่รับไม่ตอบไม่อะไรไม่โทรหาไม่อะไรเลยจนวันหนึ่งมาเจอกันที่โบสถ์เป็นคริสเตียนเหมือนกันแล้วพี่ก็บอกว่าอ๋อพี่กลับไปดีกับแฟนเก่ารู้สึกอยากจะแบบแล้วก็รู้สึกว่ามีการโปรเทคความรู้สึกโปรเทคหัวใจตัวเองโดยการที่ไม่เป็นไรฉันเคยได้ยินเธอเล่นกีตาร์เพลงนี้ให้ฟังแล้วร้องไห้วันนี้ไม่ได้อยากได้ยินแล้วเล่นเองฝึกเล่นกีตาร์เองนี่คือจุดเริ่มต้นของการเล่นกีตาร์ไม่ต้องมาเล่นให้ฟังก็ได้เล่นเองการตัวฉันเองใช่แล้ววันหนึ่งหลายปีผ่านไปก็ได้กลับมาเหมือนแบบมาเซฮายมาอะไรกันคำพูดแรกของเขาแล้วก็คำพูดแรกของฝ้ายถามว่าพี่สบายดีไหมพี่เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเขานึกว่าฝ้ายอ่ะจะไม่คุยกับเขาแล้วก็จะว่าเขาจะโกรธจะเกลียดเขาไปแล้วฝ้ายก็เลยบอกว่าฝ้ายลืมไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีผลหรือมีส่วนในหัวใจของฝ้ายเลยเพราะฉะนั้นฝ้ายเลยไม่เอาเรื่องเนี้ยมาทำให้รู้สึกว่าการกลับมาคุยครั้งเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันดีมันแย่ก็ในฐานะคนรู้จักคนหนึ่งมูฟออนออกไปแล้วไงเรียบร้อยผู้ชายมันไม่เวิร์กแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่รู้สึกเสียใจมากขนาดนั้นจนลองคุยกับผู้หญิงสิแล้วคนนี้หนูเป็นคนแบบชอบเขาก่อนเรารู้สึกว่าการที่เราอยู่ใกล้อย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นฟิลพี่แล้วเขาเทคแคร์แบบตอนนั้นม.อะไรจบม.6 กำลังขึ้นปี 1แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นรุ่นพี่คนนึงฟิลนี้เป็นรุ่นพี่นางงามรู้สึกว่าอยู่ใกล้พี่เขานิสัยไม่ได้แบบเขานิสัยแมนๆอ่ะแล้วเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นทอมปะวะเขาก็ไม่ใช่ทอมนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้อยู่ใกล้ได้คุยด้วยเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองตัวเล็กตัวน้อยอ่ะแค่รู้สึกเหมือนคนถูกรักอ่ะก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วก็ใจเต้นแรงกับเขามากจนวันหนึ่งเราก็ไปทำงานต่างประเทศเด็กกันเนาะเราก็ดื้อเราก็คุยกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยสุดท้ายก็เลิกกัน5 ปีนะนานมากเขาเป็นคนดีมากคนหนึ่งแต่ตอนนี้เขาแต่งงานมีลูกไปละแต่ตอนเขาก็มีความสุขก็มีสุขปนทุกข์อะถามได้ป้าอยากรู้ว่าเหตุผลที่เลิกเพราะเราไม่ดีเองอะเราเป็นคนเปลี่ยนใจเองใจเราเป็นคนเปลี่ยนเองเข้าใจโอเคนั่นแหละ
แล้วต้องของการคบผู้หญิงคน ใช่ คนแรก แล้วหลังจากนั้น ก็ผู้หญิง ก็ผู้หญิงเลยยาวๆไม่มีความคิดว่าอยากกลับไปลองคบผู้ชายเลยเคยแบบ แค่แบบตอนเนี้ยมีความสุขอยู่แค่ตรงนี้ พอแล้ว เขาก็ยังพูดว่าต่อให้วันเนี้ยเราเริ่มมาจากการเป็นพี่น้อง ต่อให้วันเนี้ยเราเลิกกันพี่ก็ยังจะรักฝ้ายเพราะว่าพี่รักฝ้ายมากเกินกว่าที่พี่จะเกลียดฝ้ายจริงเขาเป็นคนแบบ ไม่ดีสุดๆเลยอ่ะต่อให้เราจะไม่ดีกับเขาถูกป่ะเขาเลิก ใช่ เราไม่ดีกับเขา เขายังรักเราในวันที่เราไม่น่ารักอ่ะ โอเค เราเคยพูดกันไว้ว่าถ้าเราเลิกกันอ่ะ เราเป็นพี่น้องกันได้ไหม เพราะว่า เราไม่อยากตัดความสัมพันธ์ ใช่ นี้ เราเสียดาย มันมีต่อกัน ใช่แค่นั้นเลย แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่ ก็ อน ยั กั ง น เขาก็ยังวิดีโอคอลมาลูกเขาอยากคุยกับน้าฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบนั้นแล้ววันที่เขาเลิกกับฝ้ายเขาพูดว่าไงรู้ปะวันเนี้ยพี่เจอสามีของพี่อ่ะสายตาเขาอ่ะมันเหมือนสายตาที่ฝ้ายเคยมองพี่ตอนแรกซึ่งพี่หาสายตาแบบนั้นจากฝ้ายไม่ได้แล้ว แต่พี่ได้จากคนคนนี้แล้วฝ้ายบอกว่าเฮ้ยฝ้ายมีความสุขแทนยินดีแทนมากๆที่วันนี้มีคนมองเขาแบบเหมือนเขาเป็นโลกทั้งใบเหมือนเขาเป็นแบบของขวัญที่แบบมันพิเศษมากสำหรับผู้ชายคนนี้เนอะปะ นับว่าเป็น5 ปีที่คุ้มค่านะ ใช่ นับว่าเป็น5 ปีที่คุ้มค่าถ้าจบสวยงามขนาดเนี้ย